สรอย่างที่บอกเวลามีงานแต่งนะคะเขาจะมาจัดที่นี่ก็จะมีอะไรมั่งอ่ะเข้าไปดูสิเดินตามทางสิลูกโอเคเดินตามปูนอ่ะเปิดไฟแล้วจะสวยเลยนะถ้าเรามองมาตอนคืนแบบนี้ไปดูสิลูกไปเดินไปปืนอาร์มสตรองเป็นปืนใหญ่สนามประเภทลากจูงเนี่ยปืนที่หนูบอกเมื่อกี้ที่หนูถามแม่เมื่อกี้ปืนอาร์มสตรองนี่อันนี้รถถังเนี่ยเคยเห็นไหมเอ้ยไม่ใช่รถสะเทินน้ำสะเทินบกนี่เองโอเคเมื่อกี้ปืนอาร์มสตรองจะเล็กๆใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโขงแบบ95ไปดูเครื่องบินได้ไปดูสิฮะขึ้นไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้ครับอันนี้ AV8S จักรยานต้องจอดเลยครับมันยืนตรงลูก6 โมงเย็นอยากไปขึ้นเครื่องบินแล้วหนูว่าขึ้นไม่ได้ลูกขึ้นไม่ได้เพราะว่าอันนี้เป็นเครื่องบินที่แบบว่าเขาเลิกใช้งานแล้วเขาเอามาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เด็กมันไปไหนลูกในน้ำทะเลว้าวคาเฟ่อเมซอนทิ้งขยะให้ลงถังปลูกจิตจิตปลูกฝังความน้ำไปไหนนะครับเล่นน้ำกันละเด้อใช่เปล่าโอ้ไปเดินไปเลยบายบายหันมามองนี่ข้างหน้านะคะจะนี่เพื่อนอะไรลูกอะไรลูกมันมีอะไรอย่าหนีหนูสิมันมีอะไรไหนพูดสิมันมีตัวอะไรอย่าหนีหนูที่มันเป็นรูมันเป็นรูปูไม่เอาปูมันไม่มีอะไรหรอกลูกเดินได้ตามปกติเลยปะช่วงนี้สังเกตว่าก็จะมีแต่เด็กๆเนาะช่วงปิดเทอมนะคะไปดิโอ้โหลงทะเลได้อย่างไม่กลัวนะคะวันนี้ม่อนใส่เสื้ออะไรอ่ะม่อนใส่เสื้ออะไรม่อนใส่เสื้ออะไรลูกหนูนั่งเล่นตรงนี้เอาก็ได้ลูกนั่นคืออะไรอ่ะไหนสาหร่ายครับสาหร่ายลูกสาหร่ายไม่ใช่เป็นตัวมันเป็นพืชที่อยู่ในน้ำทะเลสาหร่ายไม่เอาอ่ะไม่เป็นอะไรลูกมันไม่ได้เป็นอะไรจับได้จับต้องได้ไม่ใช่แมงกะพรุนถ้าแมงกะพรุนน่ะมันจะไอ้นี่แต่อันนี้เป็นสาหร่ายนั่งลงไปเลยนั่งยี่ก็ได้นั่งลงไปโอ้โหฮะเค็มดิน้ำทะเลก็เค็มสิลูกตีขาเข้ามางี้นี่มาตรงนี้อย่าไปตรงมางี้ไปโอ้โหถอดห่วงยางโชว์ด้วยครับแม่แต่ตีขาทำไงครูปิ้นสอนทางไงตีขาสนุกไปเดินไปอีกหน่อยนึงนี่มาเล่นน้ำทะเลสิ